สวัสดีครับหมอทีมนะครับวันนี้อยากจะแบ่งปัน2สัญญาณลบหรือสัญญาณที่ไม่ดีในความสัมพันธ์ระหว่างหญิงชายหญิงชายหลายคนที่มีซิงเกิลมัมซิงเกิลแดดในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เกิดจากการที่คนคนหนึ่งนะครับนอกใจหรือคนคนหนึ่งไปมีความสัมพันธ์กับนอกบ้านนะครับอันนั้นเป็นแค่จุดเบรกคือจุดแตกหักเฉยๆแต่จริงๆแล้วความสัมพันธ์ของคนในบ้านเนี่ยมันมีสัญญาณ2สัญญาณที่คุณจะสามารถสังเกตได้ว่าสัญญาณนี้อาจจะนำไปสู่เหตุการณ์ที่ไม่ดีในความสัมพันธ์นั้นก็ได้สัญญาณที่1คือเสียงหัวเราะเสียงหัวเราะเนี่ยไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นตลอดทั้งวันนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คน2คนมาคุยกันต้องมีความสนุกมีเสียงหัวเราะเกิดขึ้นถ้าเสียงหัวเราะไม่เกิดขึ้นแสดงว่าคน2คนเนี่ยจูนกันไม่ติดด้วยเหตุผลบางอย่างหรือมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันหรือจริงๆทัศนคติก็ไม่ได้ส่วนสำคัญมากครับแต่ส่วนที่สำคัญมากกว่าคือเราอารมณ์อร่วยกันนะครับหรือว่ายอมผ่อนหนักผ่อนเบาในการพูดคุยกันเพื่อรักษาความสัมพันธ์ในระหว่างพูดคุยกันไว้หรือไม่ถ้าเสียงหัวเราะหายไปนะครับหรือว่าเดินกันในบ้านผ่านกันก็ไม่ยิ้มให้กันไม่ทักทายกันเหมือนปกตินะครับหรือว่ามันเป็นแบบนี้ตั้งแต่เริ่มต้นแต่งงานคุณต้องรีบแก้ไขแล้วครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนที่จะเกิดเรื่องแตกหักขึ้นนะครับสัญญาณที่2คือความชอบนะครับผู้หญิง2คนนะครับหรือผู้ชาย2คนที่เป็นเพื่อนกันนะครับถ้าไม่ชอบคุยกันนะครับเขาก็จะเป็นเพื่อนสนิทกันไม่ได้เช่นเดียวกันครับสามีภรรยาที่แต่งงานกันแล้วนะครับหรือแฟนกันในปัจจุบันก็ได้ที่ยังไม่แต่งงานถ้าคุณไม่ชอบคุยกันแสดงว่าคุณเริ่มมีความสัมพันธ์บางอย่างที่ไม่ดีแล้วครับเพราะคู่รักไม่ใช่คนที่แค่รักกันตลอดชีวิตนะครับคือคนที่ต้องคุยกันและอยู่ด้วยกันสมมติคุณแต่งงาน30อายุถึง90ครับใช้เวลาประมาณ60ปีในการคุยกันถ้าคน2คนรักกันแต่ไม่คุยกันแสดงว่าความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีแล้วครับดังนั้นเราสามารถฟื้นความสัมพันธ์นั้นได้นะครับถ้าคุณจับสัญญาณนี้ได้ถ้าคุณยังหาวิธีแก้ไม่ได้ผมมี1วิธีที่ผมใช้ในครอบครัวแล้วสามารถอัปเกรดความสัมพันธ์ได้เสมอเลยก็คือการขอบคุณในสิ่งเล็กๆนะครับเวลาเราเทรนตาของเรานะครับให้ขอบคุณในสิ่งเล็กๆของคนฝั่งตรงข้ามที่ทำสิ่งดีให้กับเราไม่ว่าจะเป็นแค่เสิร์ฟน้ำตักข้าวให้นะครับปิดประตูให้เปิดประตูให้ช่วยยกของให้อะไรต่างๆนานาพวกนี้ถ้าคุณรู้จักขอบคุณบ่อยๆคนฝั่งตรงข้ามอาจจะงงๆอยู่ดีคุณก็มาขอบคุณนะครับแต่เชื่อผมครับเขาอาจจะรู้สึกแปลกๆอาจจะใช้คำพูดบางอย่างว่าเอ้ยทำไมเธอไม่ต้องขอบคุณก็ได้แต่จริงๆแล้วเขารู้สึกดีครับเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นเมื่อได้รับคำขอบคุณจากคุณเขาจะรู้สึกดีพอเขารู้สึกดีเขาจะอยากทำมากขึ้นคุณเองเวลาขอบคุณคุณก็ให้ความรู้สึกดีๆเป็นพลังในแง่บวกกับเขาเขาก็รับพลังในแง่บวกกับคุณไปและแถมเขาก็จะทำสิ่งดีเป็นพลังในแง่บวกกลับคืนสู่คุณด้วยเมื่อคนในครอบครัวรู้จักขอบคุณกันในสิ่งเล็กๆน้อยๆขอบคุณบ่อยๆวันละ100 ครั้ง10 ครั้งหรือครั้งเดียวก็ได้นะครับผลสุดท้ายความสัมพันธ์ในครอบครัวจะดีขึ้นแล้วเสียงหัวเราะจะกลับมาครับความชอบในการพูดคุยจะกลับมาจำคำของผมไว้นะครับผู้หญิงกับผู้ชายที่เป็นแฟนกันหรือแต่งงานกันเขาต้องเป็นทั้งเพื่อนสนิทเพื่อนซีที่สุดในชีวิตที่ชอบคุยกันและมีเสียงหัวเราะกับต่อกันและเป็นเพื่อนที่รักกันที่สุดเป็นคู่สามีภรรยาที่รักกันที่สุดด้วยถ้าคนในครอบครัวสามีภรรยาหรือแฟนกันเนี่ยชอบคุยกันรักกันนะครับมาอยู่ด้วยกันเกิดเสียงหัวเราะกันครอบครัวนั้นจะเป็นครอบครัวที่จากงานวิจัยพบว่าจะเป็นครอบครัวที่อยู่ยืนนานซึ่งครอบครัวนั้นเป็นครอบครัวพิเศษนะครับผมอยากให้คุณเป็นครอบครัวนั้นเพราะจากงานวิจัยของอเมริกาแล้ว 10% ของคู่รักเท่านั้นที่อยู่รอดจนกระทั่งแก่ตายอีก 90% เลิกลากันไปก่อนนะครับซึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะครับใน10คู่จะมีแค่1คู่เท่านั้นที่รักยืนนานผมอยากให้คุณเป็นคนนั้นครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับหมอทีมสลิด ถอสุวรรณครับ